กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะก็จะมาทำในนี้นะคะอันนี้หมู3 ชั้นนะเนี่ยที่จะทำน้ำตกนะคะน้ำตกหมู3 ชั้นอันนี้หมักแล้วหมักซอสแล้วก็ที่จะย่างในนี้นะคะย่างในเตานี่แหละมันไม่มีเตาย่างเนาะเราย่างในวิธีย่างของพี่เชฟก็เป็นอย่างนี้นะคะประมาณนี้นะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนก็จะย่างไฟอ่อนๆนะคะย่างไฟอ่อนจะใช้ไฟแรงนะเพราะเป็นกระทะไม่ใส่น้ำมันนะเพราะแค่นี้แหละการทาน2 คนนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะก็นี่เป็นเครื่องปรุงนะคะนี่ก็มีกระเทียมมีหอมมีต้นหอมผักชีแล้วก็ลูกโดดหน่อยนึงพริกนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะตอนนี้ก็เนี่ยค่ะย่างอยู่ปิดฝาไว้นะครับไฟอ่อนๆแล้วก็ปิดฝาจะให้มันสุกจริงๆต้องหยอดน้ำแต่พี่คิดไม่หยอดน้ำนิดนึงก็ได้นี่แหละค่ะย่างไปย่างมาอย่างนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะคะจะใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะแต่ที่ทิพย์ใช้กระทะเหล็กเพราะว่ามันร้อนไวดีเราสามารถเอาไฟได้นะคะควบคุมไฟมันได้เราไม่ต้องการร้อนมากแล้วก็ลดนะคะเราย่างแค่ให้มันหอมๆแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าหนังหมูมันจะนิ่มนะถ้าไม่นิ่มเดี๋ยวก็ตัดออกข้างนอกลืมเอาออกนะคะหมู2 ชั้นแต่ลืมเอาหนังหมูออกน่าจะได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปคั่วอีกทีนึงนะคะได้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปรวนในโน้นอีกทีนึงเพิ่นหั่นเสร็จแล้วนะนี่ที่หั่นเสร็จแล้วนะแล้วที่ก็จะใส่ในนี้นะอันนี้น้ำซุปนะน้ำซุปมันวิจัยลืมตอนแรกว่าจะใส่ผงลาบไม่ใส่นะคะในน้ำพริกข่านะไม่ใส่เพราะมันจะกินทิพเทียนแล้วก็พริกขี้หนูเดี๋ยวจะทำนะนะคะเราก็เอาหมูใส่เข้าไปนะคะเพื่อนใส่น้ำซุปเพิ่มนิดนึงใส่หมูเข้าไปนะใส่หมูเข้าไปก็ทีนี้ก็หมูนี่มันสุกแล้วล่ะเพื่อนๆเราก็ต้องคนนานนะคะให้มันเดือดเหมือนน้ำตกบ้านเราอ่ะก็เหมือนน้ำตกบ้านเราเนี่ยไม่ได้ใช้หม้อนู้นเพราะว่าหม้อนี้เอาทำนะคะก็มันเดือดแค่นี้พอนะคะแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะใส่เครื่องปรุงเลยขึ้นไปก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะคะกระเทียมหัวหอมก็ปิดไฟได้นะคะเนี่ยปิดไฟได้เดี๋ยวมันสุกเกินหัวหอมสุกเกินแน่เลยต้องให้มีรสชาติหอมๆนะคะก็ใส่ข้าวคั่วไปข้าวคั่วนี่โขลกเมื่อกี้นี่ใส่ข้าวคั่วช้อนครึ่งแล้วก็พริกนะคะใส่พริกไปพริกไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกโดดนี่ลูกโดดอันนี้คือหอมนะคะลืมเอาใบมะกรูดมาใส่หั่นใบมะกรูดใส่ก็คั่วอะไรมันก็ดูดน้ำไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใส่มะนาวนะคะชิมก่อนโอเครสชาติได้ก็ใส่มะนาวนะคะใส่มะนาวพี่ทิพย์จะใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนเพราะแฟนไม่ชอบกินเปรี้ยวเดี๋ยวก็ใส่อีก
เสร็จแล้วทำทั้งทีอะไรง่ายๆแซ่บๆเลยแล้วก็ใส่ไปเลยพริกก็ใส่แค่นั้นนะเมื่อกี้เนี่ยเผ็ดแล้วนะคะพริกก็เผ็ดพอสมควรเดี๋ยวก็จะมาจัดจานนะคะเดี๋ยวมาดูจัดจานนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะน้ำตกหมูพิทิพย์นะคะโอ้ลืมแล้วค่ะก็โรยหน้านะคะก็ประมาณนี้ค่ะไม่เอามันมีลูกโดดอยู่นะคะก็เลยไม่ใส่เผ็ดนะเดี๋ยวไปดูกันตอนทานนะคะเสร็จแล้วค่ะน้ำตกหมู3 ชั้นนะคะนี่น้ำตกหมู3 ชั้นของพิทิพย์นะคะในบ้านมาเลเซียค่ะชอบก็ฝากกด